ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโลวัดนาป่าพงร้อนดีไหมช่วงนี้ ร้อนกายแต่ต้องไม่ร้อนใจ ใจก็ให้เย็นไว้นะมีคำว่านิโรธธรรมนิโรธธรรมนิโรธแล้วก็ธรรมะลาทะเขาถามพระศาสดานะราทะได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งนะก็ถามว่าที่เรียกว่านิโรธธรรมนิโรธธรรมดังนี้อะไรหนอเป็นนิโรธธรรมพระผู้มีพระภาคบอกว่าราทะรูปเป็นนิโรธธรรมเวทนาเป็นนิโรธธรรมสัญญาเป็นนิโรธธรรมสังขารเป็นนิโรธธรรมวิญญาณเป็นนิโรธธรรมดูก่อนราทะอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วอย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้นะอันนี้เขาย่อมาก็ย่อมเบื่อหน่ายนะย่อมคลายความพอใจนะอันนี้ส่วนหนึ่งที่เป็นนิโรธธรรมแล้วคำว่านิโรธเนี่ยนิโรธเนี่ยใช้หลายนัยยะเหมือนกันนะนิโรธที่เป็นนัยยะของนิพพานก็มีนะนิโรธเป็นหนึ่งในชื่อที่ใช้แทนนิพพานความดับถ้าขันธ์ทั้งห้าดับก็คือนิพพานแต่ถ้าตอนแรกเนี่ยว่าความดับเนี่ยหมายถึงความดับแห่งอะไรนะจะบอกว่าขันธ์ห้าหมายถึงขันธ์ห้านะความดับแห่งรูปความดับแห่งเวทนาความดับแห่งสัญญาความดับแห่งสังขารความดับแห่งวิญญาณอย่างที่พระองค์บอกว่ารูปเป็นนิโรธธรรมรูปเป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความดับนะทีนี้สิ่งใดที่มันเป็นไปเพื่อความดับเป็นธรรมชาติที่ดับเนี่ยพระองค์ก็บอกว่าสิ่งนั้นไม่ใช่ของเราท่านก็ให้สังเกตว่าธรรมชาติที่ดับเนี่ยไม่ใช่ของเราเมื่อเราเข้าใจในธรรมชาติที่ดับว่าไม่ใช่ของเรานะนั่นก็คือความดับนะความดับแห่งการยึดมั่นขันธ์ทั้งห้านะดังนั้นคำว่านิโรธก็เลยเป็นอีกชื่อหนึ่งที่ใช้แทนนิพพานด้วยนะว่าหมายถึงความดับแห่งขันธ์ห้าก็คือนิพพานคือความดับเย็นแต่ตัวนิโรธเนี่ยนะก็ใช้เป็นความดับของขันธ์ทั้งห้าด้วยนะเพราะขันธ์ห้ามีความดับแล้วอันนี้จะเชื่อมกันด้วยพระสูตรที่พระองค์ตรัสเรื่องของการลากกิ่งไม้นะที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาเพราะเวลาเราดูธรรมชาติที่ดับเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนิพพานเนี่ยนะเราต้องไข้ควรดีๆนะพระเจ้าบอกรูปเป็นนิโรธธรรมรูปเป็นธรรมที่ดับเวทนาเป็นธรรมที่ดับใช่รูปดับได้เวทนาดับได้สัญญาดับสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับพอดับแล้วยังไงเนี่ยต้องเอาไปไข้ควรดีๆดับแล้วยังไงต่อดับแล้วนะใครดับนะรูปดับเวทนาดับมันก็ต้องมีผู้ที่เห็นรูปดับหรือผู้ที่เห็นเวทนาดับมันถึงจะมาบอกได้ว่าสิ่งนั้นดับนะธรรมชาติที่เห็นสิ่งที่ดับต้องไม่ดับนะต้องไม่ได้ดับไปพร้อมกับธรรมชาติที่มันดับใช่ไหมเหมือนเราเห็นกิ่งไม้ดับกิ่งไม้ถูกไฟไหม้หมดเกลี้ยงไปแล้วเราเห็นกิ่งไม้ที่มันหมดไปเรากับกิ่งไม้ต้องเป็นคนละตัวกันเนี่ยอันเนี้ยพระสูตรเนี้ยจะเป็นตัวเชื่อมสิ่งที่เกิดเสื่อมดับกับสิ่งที่ไม่เกิดไม่เสื่อมไม่ดับเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวเชื่อมนะไม่งั้นเราเห็นธรรมทั้งหลายสิ่งทั้งหลาย
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเกิดขึ้นแปรเปลี่ยนดับไปเป็นอนัตตามีตัวตนชั่วคราวแล้วอย่างไรนะถ้าเราไม่มีที่พระเจ้าทรงตรัสอธิบายตรงเนี้ยมันจะเหมือนภาพมันจะไม่ต่อมันไม่ต่อกับความไม่ตายดังนั้นความไม่ตายเป็นผู้ที่เห็นสิ่งที่ตายหรือความไม่ตายเนี่ยไม่ได้ตายไปด้วยตรงนี้เป็นความไม่ตายหรือเปล่าอาจจะยังไม่รู้แต่ผู้เนี้ยที่เห็นสิ่งที่ตายเนี่ยมันไม่ได้ตายไปด้วยไม่ได้ตายไปพร้อมกับสิ่งที่มันตายมันแตกสลายพระศาสดาจึงยกอุปมาตรงนี้ให้สาวกดูว่าเธอเห็นคนเนี่ยทำการวัดเนี่ยลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไม้บอกเห็นแล้วเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไม้บอกไม่รู้สึกพระศาสดาก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรสาวกก็บอกว่าก็เพราะว่านั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรานะความรู้สึกว่าตัวตนของตนข้าพระองค์ไม่ได้มีอยู่ในสิ่งนั้นเราไม่ได้รู้สึกว่ากิ่งไม้ของเรากิ่งไม้เป็นเรานะความรู้สึกเราแบบนั้นเนี่ยไม่ได้มีอยู่ในกิ่งไม้คือไม่ได้มีอยู่ในสิ่งที่มันมีความดับมีความแปรปรวนมีความดับไปได้ก็เท่ากับว่าผู้ที่เห็นสิ่งที่ดับเนี่ยมันยังไม่ได้ดับและเป็นคนละตัวกันอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ทำให้คำว่าเนตังมะมะเนโสมัสสมินะเมโสตาเนี่ยมันมีขึ้นมามันมาจากเหตุตรงนี้ไม่งั้นคำนี้มันบัญญัติขึ้นมาไม่ได้ดังนั้นคำนี้จึงบัญญัติมาจากเหตุคืออนัตตาอนัตตาบัญญัติมาจากเหตุคือทุกขังหรือนิโรธหรือความดับความดับบัญญัติมาจากเหตุคือการแปรเปลี่ยนการแปรเปลี่ยนบัญญัติมาจากเหตุคือความเกิดจะแปรเปลี่ยนได้จะเสื่อมได้ต้องมีเกิดดังนั้นเมื่อมีเกิดถึงจะมีเสื่อมเมื่อมีเสื่อมถึงจะมีความดับเมื่อมีความดับถึงจะถูกเรียกว่าตัวตนนั้นเป็นสิ่งชั่วคราวเป็นของชั่วคราวเป็นตัวตนชั่วคราวเมื่อมีตัวตนชั่วคราวแล้วเราสังเกตเห็นสิ่งที่เป็นตัวตนชั่วคราวนั้นคือเห็นสิ่งนั้นตั้งแต่มีการเกิดมีการเสื่อมมีการดับตัวตนที่มันเคยมีหายไปเรียกว่ามันเป็นอนัตตาเราเห็นมันทั้งหมดนั่นแสดงว่าเราเนี่ยกับมันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกันอย่างน้อยมีสองสิ่งแล้วมีสิ่งหนึ่งธรรมชาติหนึ่งที่กำลังเห็นสิ่งที่เกิดดับแปรเปลี่ยนนะแตกสลายหมดไปตัวตนที่เคยมีหมดไปแล้วไม่มีแล้วนะดังนั้นผู้ที่เห็นสิ่งนั้นไม่ใช่ตัวเดียวกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะจึงสามารถพูดได้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเพราะเราอยู่ตรงนี้เรากำลังมองสิ่งนี้นะเราจึงบอกว่านั่นน่ะไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเราเพราะเราอยู่ตรงนี้นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วนั่นคืออะไรนั่นคือรูปนั่นคือเวทนานั่นคือสัญญานั่นคือสังขารนั่นคือวิญญาณแล้วเราคืออะไรเราคือไม่ใช่ขันธ์ห้านะเราคือไม่ใช่ห้าสิ่งนี้ดังนั้นห้าสิ่งนี้ไม่มีในตรงนี้เราไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ใช่เราสังเกตสิ่งที่เกิดดับทั้งหมดมีนอกเหนือจากขันธ์ห้าไหมไม่มีแล้วหมดมีอะไรนอกเหนือจากขันธ์ห้าที่เข้าไปสังเกตไม่มีเมื่อไม่มีสภาวะที่เห็นขันธ์ห้าเกิดดับก็ไม่ใช่ขันธ์ห้าดังนั้นสภาวะตรงนี้จึงไม่มีขันธ์ห้าอยู่ในนี้
ในนี้จึงไม่มีรูปไม่มีเวทนาไม่มีสัญญาไม่มีสังขารไม่มีวิญญาณและเมื่อขันธ์ห้าพระองค์เรียกรวมด้วยคำเดียวว่าสังคตะหรือสังคตาธาตุธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้มี5อย่างตัวนี้เรียกด้วยคำนี้คำเดียวคำที่ตรงข้ามกับสังคตะก็คืออสังคตะตรงข้ามกันละนะดังนั้นอสังคตะก็ไม่ใช่สังคตะไม่ใช่ขันธ์ห้านะก็เป็นสิ่งที่ไม่มีขันธ์ห้าอยู่ในนั้นขันธ์ห้ามีนามกับมีรูปนะนาม3รูป1รวมวิญญาณอีก1วิญญาณตั้งอาศัยในนามรูปรวม5ธรรมชาตินี้ไม่มีในธรรมชาตินี้นะไม่มีในอสังคตะธรรมชาตินี้เกิดปรากฏเสื่อมปรากฏนะเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏพระเจ้าจึงบอกธรรมชาติเนี่ยนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยณอุปาโทที่ว่าเกิดปรากฏเนี่ยไม่ที่ว่าเสื่อมปรากฏเนี่ยไม่ที่ว่าตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏเนี่ยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรปรากฏให้เห็นจึงไม่สามารถบอกได้ว่ากว้างยาวเท่าไหร่นะเล็กใหญ่นะงามไม่งามไม่อาจบอกได้ไม่อาจบัญญัติได้ดังนั้นเท่ากับในสภาวะนี้สภาพธรรมเนี้ยไม่มีสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่าเป็นมิติคือมีความลึกมีความกว้างยาวสูงใหญ่อย่างเงี้ยนะไม่สามารถบัญญัติสิ่งนั้นขึ้นมาได้นั่นก็คือสภาพที่เป็นเรานะที่แท้จริงที่พระองค์เปรียบเหมือนกุมารกุมารีนะกุมารกุมารีน้อยๆที่กำลังเล่นเรือนน้อยๆเรือนน้อยๆคืออะไรก็คือพระองค์บอกขันธ์ห้านะเรือนน้อยๆก็คือขันธ์ห้ากุมารกุมารีมาเล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินขันธ์ห้าจึงเปรียบเหมือนเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินตราบใดที่กุมารกุมารียังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆเขาย่อมอาลัยย่อมเสียดายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินเหล่านั้นย่อมอยากเล่นอยากมีนะนั้นเราก็จะมีความอยากในการที่จะมีขันธ์ห้าอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ขันธ์ห้าก็แก่เจ็บตายให้เห็นแต่ก็เดี๋ยวตายแล้วขอเกิดใหม่สักครั้งหนึ่งนะเราก็จะมีความปรารถนากันอย่างนี้ปุถุชนทั่วๆไปคือยังไม่เบื่อความแก่เจ็บตายแต่นั่นเพราะเขาคิดว่าเขาจะได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดานะแต่ถ้าเขารู้ว่าคติของมนุษย์เกือบทั้งหมดที่กายแตกทำลายไปแล้วเนี่ยที่จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บน้อยมากส่วนใหญ่ไปเกิดในนรกกับเนรชานหรือเปรตวิสัยถ้าเขารู้ว่าชาติหน้าต่อไปเขาต้องไปทุกขติอย่างใดอย่างหนึ่งใน3อย่างเขายังอยากจะเกิดอีกไหมเนี่ยเขาก็คงไม่อยากเกิดอันนี้จึงเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องออกจากระบบพวกนี้เพราะถ้าเราไม่ออกจากระบบพวกเนี้ยอย่างไรเราก็ต้องได้รับผลของทุกขติต้องไปเกิดในทุกขติอีกซึ่งมันไม่คุ้มค่าในการไปเกิดนะแล้วก็ชีวิตของทุกขติก็ยาวนานใครนึกไม่ออกว่าทุกขตินี้รุ่มร้อนหรือว่า
อันตรายขนาดไหนเนี่ยพระองค์ก็อุปมาเปรียบเหมือนบุรุษอะไรตกลงไปในหลุมถ่านเพลิงที่ลึกชั่วบุรุษนะหลุมที่ลึกประมาณบุรุษยืนเนี่ยนะใส่ถ่านร้อนแดงไปทั้งหมดเราลองตกลงไปในนั้นเนี่ยมันบรรยายไม่ถูกเลยนะไม่รู้ว่าเราจะร้อนขนาดไหนนะแต่สิ่งนี้เนี่ยทุกคนเจอมาแล้วพระศาสดาบอกทุกคนเคยเกิดในนรกเคยเกิดในเดรัจฉานเคยเกิดเป็นเปรตวิสัยนะเคยเกิดเป็นมนุษย์เคยเกิดเป็นเทวดาสมัยเป็นเดรัจฉานเราเกิดบ่อยขนาดไหนเอาแค่ชาติของเดรัจฉานที่เกิดแล้วถูกเขานำไปฆ่าตัดคอพระองค์บอกเลือดที่ไหลออกจากคอเธอเนี่ยน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่ได้มากกว่าเลยบ่อยขนาดไหนล่ะนะเวลาเห็นเขาตัดหัวปลาไหมนะนั่นนะเลือดมีแค่ไหนแล้วก็เก็บเลือดนั้นไว้กี่ครั้งจนกระทั่งมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเนี่ยเราเกิดตายกันมาแล้วกี่ครั้งมากมายนี่คือพบแค่เดรัจฉานอย่างเดียวดังนั้นทุกคนจึงต้องพยายามที่จะขวนขวายประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญขวนขวายเร่งภาวนาให้กับตัวเองจะทำบุญก็ต้องวางจิตถูกต้องละความตระหนี่เป็นมลทินจะรักษาศีลก็ต้องมุ่งหมายถูกต้องไม่ใช่มุ่งเอาบุญแต่มุ่งเพื่อการหลุดพ้นมุ่งเพื่อให้เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธินะศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิเพราะมันทำให้วิปฏิสารนะความเดือดร้อนใจเนี่ยมันหมดไปศีลถ้าศีลใดที่มันไม่ได้ทำให้ความเดือดร้อนใจหมดไปไม่ละพยาบาทไม่ละเบียดเบียนอันนี้ก็ยังไม่ใช่ศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิดังนั้นพระศาสดาจึงบัญญัติศีลที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิก็คือตัวศีลห้าตัวศีลห้านี่คือความดีที่เป็นมาตรฐานมาเนิ่นนานพระศาสดายืนยันเองเลยว่าตัวศีลห้าเนี่ยไม่เคยถูกทอดทิ้งในอดีตไม่เคยถูกทอดทิ้งในอนาคตและจะไม่ถูกทอดทิ้งในปัจจุบันเห็นไหมปัจจุบันนี้เราก็รณรงค์รักษาศีลห้ากันอยู่เพราะศีลห้าเป็นพื้นฐานของความไม่เบียดเบียนความเป็นนิโรธธรรมเนี่ยก็เป็นสิ่งเดียวกันกับสมุทัยธรรมสมุทัยคือเกิดสมุทัยธรรมทำฝ่ายเกิดก่อนจะเป็นนิโรธธรรมคือความดับเป็นอะไรขึ้นมาก่อนเป็นวยธรรมาก็คือธรรมที่เสื่อมจากธรรมที่เกิดมาต่อด้วยธรรมที่เสื่อมจากธรรมะที่เสื่อมมาต่อด้วยธรรมะที่ดับเกิดเสื่อมดับพระองค์บอกว่าลาทะรูปเป็นสมุทัยธรรมเวทนาเป็นสมุทัยธรรมสัญญาเป็นสมุทัยธรรมสังขารเป็นสมุทัยธรรมวิญญาณเป็นสมุทัยธรรมแล้วมีคำว่ามารคืออะไรเกลียดมารไหม ถ้าเราเกลียดมารเราก็ต้องเกลียดตัวเองเพราะตัวเราคือมารนะเพราะพระเจ้าบอกว่ายังไงรูปเป็นมารเวทนาเป็นมารสัญญาเป็นมารสังขารเป็นมารวิญญาณเป็นมารแล้วตัวเราร่างกายที่นั่งอยู่นี้ก็คือหนึ่งในนั้นคือรูปเราเป็นหนึ่งในมารเราเป็นมาร
ไปว่าผู้อื่นเป็นมารว่าเราก็คือมารเหมือนกันนะนะรูปเวทนาสัญญาสังขารเป็นมารนะเป็นผู้ตายเป็นผู้ให้ตายเมื่อมารมีอยู่ผู้ตายก็จะมีผู้ให้ตายก็จะมีเราเลยรู้สึกว่ามีใครตายมีอะไรตายพูดถึงพระสูตรนี้ไปตอบเรื่องธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาได้เลยนะแล้วจริงๆในพระสูตรที่บอกว่าสัพเพธัมมานัตตาเนี่ยถ้าเอาพระสูตรเต็มมาเนี่ยก็พูดเรื่องของขันธ์ห้าพูดเรื่องของอายตนะหกนะถ้าเราดูพระสูตรนี้ก็บอกชัดๆนะพระนครสาวัตถีท่านพระราธะได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญที่เรียกว่าอนัตตธรรมอะไรหนอเป็นอนัตตธรรมราธะถามพระเจ้าว่าธรรมะอะไรหรือธรรมชาติอะไรเป็นอนัตตาพระศาสดาบอกว่าดูก่อนราธะรูปเป็นอนัตตธรรมเวทนาเป็นอนัตตธรรมสัญญาเป็นอนัตตธรรมสังขารเป็นอนัตตธรรมวิญญาณเป็นอนัตตธรรมดูก่อนราธะอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้ก็ต่อไปก็คือย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณราธะถามพระศาสดาว่าที่เรียกว่าอนิจจังอนิจจังดังนี้อะไรหนอเป็นอนิจจังราธะนี่ถามตั้งแต่พื้นฐานเลยนะถามเรื่องอนิจจังแล้วอะไรเป็นอนิจจังอนิจจังคืออะไรนะเห็นไหมคนไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆและก็เชื่อว่าคนในโลกเนี่ยไม่รู้นี่อีกเยอะเลยนะแต่ก็พูดไปว่าอนิจจังอนิจจังและอะไรเป็นอนิจจังล่ะเห็นไหมเราดูในครั้งพุทธกาลน่ะเขายังถามกันเลยเพราะว่าพระเจ้ามีพูดมาคนแรกไงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีใครเข้ามาพูดเรื่องนี้พูดเรื่องของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยพอพระพุทธเจ้ามาพูดเขาก็ต้องสงสัยเขาก็ต้องถามแล้วอะไรคืออนิจจังนะเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกว่าดูก่อนราธะรูปเป็นอนิจจังเวทนาเป็นอนิจจังสัญญาเป็นอนิจจังสังขารเป็นอนิจจังวิญญาณเป็นอนิจจังดูก่อนราธะอริยสาวกผู้ได้สดับแล้วเห็นอยู่อย่างนี้รู้อยู่อย่างนี้ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้วก็ปฏิบัติไปจนทั้งหลุดพ้นราธะถามอีกว่าที่เรียกว่าอนิจจธรรมอนิจจธรรมดังนี้อะไรหนอเป็นอนิจจธรรมผมก็ตัดเหมือนเดิมคือรูปเป็นอนิจจธรรมเวทนาเป็นอนิจจธรรมสัญญาเป็นอนิจจธรรมสังขารเป็นอนิจจธรรมดังนั้นทุกอย่างเป็นอนิจจธรรมหมดในขันธ์ห้าเนี่ยนั้นถ้าเราอ่านเนี่ยแล้วธรรมะพื้นฐานเราต้องดีเวลาอะไรหายไปเนี่ยเราต้องรู้เลยนะอะไรที่มันควรมีแต่มันไม่มีอย่างนี้พออ่านไปปุ๊บทำไมอนิจจธรรมมันสุดแค่สังขาร เพราะว่าพระเจ้าก็ตรัสเองในพระสูตรอื่นว่าวิญญาณไม่เที่ยงวิญญาณเป็นทุกข์วิญญาณเป็นอนัตตาถูกต้องมาดังนั้นมันจะหายไปไม่ได้นะในบาลีมีในภาษาไทยหายไปนะในบาลีเราจะเห็นว่าอนิจจธัมโมรูปังโขราธะอนิจจธัมโมเวทนาเป็นอนิจจธัมโมสัญญาเป็นอนิจจธัมโมสังขารเป็นอนิจจธัมโมวิญญาณเป็นอนิจจธัมโมวิญญาณไม่เที่ยงเราเอาวิญญาณมาตั้งอยู่
ที่กายอยู่กับลมหายใจของเราเป็นยังไงเที่ยงไหมไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอดยากเนาะที่จะให้วิญญาณอยู่นิ่งมันอยู่นิ่งได้ไหมไม่ได้เพราะมันเป็นของไม่นิ่งนะมันเป็นละหุปริวัตตังเท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าเราก็ต้องดูธรรมชาติที่ไม่นิ่งนั่นแหละแล้วเราก็ต้องสอนมันด้วยปัญญาว่าก็เพราะวิญญาณไม่ใช่ของเราไงไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเราเลยทำให้มันหยุดนิ่งไม่ได้นะมันเป็นธรรมชาติที่มีการเกิดการดับมันเป็นธรรมฝ่ายเกิดนะมีการเกิดดับอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเวลาจะถอยเข้าไปหาสิ่งที่เป็นเรามองเวลาเรามองรูปเกิดดับเวทนาเกิดดับเนี่ยเราเหมือนว่าเราเนี่ยใช้วิญญาณหรือจิตเราเนี่ยเป็นผู้ที่มองก็ให้คิดอย่างนั้นไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไรแต่พอดูไปเกิดดับนะไปเรื่อยๆทีละตัวไปจนถึงสัญญาก็เกิดดับสังขารก็เกิดดับพอดูสังขารเกิดดับดูจนครบทุกตัวเกิดดับแล้วเดี๋ยวเราจะสงสัยว่าแล้วใครเป็นคนดูไอ้สิ่งเหล่านี้เกิดดับใช่ไหมแล้วเราก็จะคิดว่ามันเป็นจิตก็ด้วยหลักการเดิมก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจใหม่ทีนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ธาตุพวกนั้นเนี่ยไม่ใช่ของเราและเราคิดว่าจิตเป็นเราก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจใหม่ปรากฏว่าจิตที่เราคิดว่าเป็นเราก็เปลี่ยนเหมือนกันหลุดออกไปนะแปลเปลี่ยนนะเกิดดับอีกเหมือนกันนะก็เท่ากับว่าสิ่งที่เราเคยคิดว่าจิตเป็นผู้เห็นรูปเห็นเวทนาสัญญาสังขารเกิดดับก็ไม่ใช่อีกแล้วเพราะตัวมันเองก็เกิดดับดังนั้นตัวมันเองอยู่ในฐานะเดียวกับอีก4ขันธ์ที่เหลือก็คือเป็นธาตุที่เกิดดับเหมือนกันเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราไม่ใช่จิตมโนวิญญาณนะเราเป็นผู้ที่รู้จิตมโนวิญญาณอีกทีหนึ่งเป็นผู้รู้ขันธ์ห้าอีกทีหนึ่งอันนี้แหละที่เราทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะต้องให้ได้รู้สึกตรงนี้ประเด็นตรงนี้ขึ้นมานะซึ่งสภาพธรรมตรงนี้มันมีอยู่ในพวกเราทุกคนอยู่แล้วไงเพราะมันเป็นธรรมที่ไม่ตายและมันก็เป็นของใครของมันด้วยเป็นของใครของมันพระสารีบุตรนั่งดูของตัวเองโมคคัลลาก็ดูของตัวเองพระพุทธเจ้าก็ดูของตัวท่านเองปล่อยวางปุ๊บก็ส่วนของท่านพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะแต่ละคนเนี่ยพวกเราแต่ละคนก็ของใครของมันแต่ภายใต้ความที่เป็นของใครของมันกลับเป็นสภาพธรรมที่เป็นหนึ่งเดียวไม่มีความต่างนะเป็นเนื้อเดียวอันนี้ต้องไปดูพระสูตรฝนที่ตกลงในมหาสมุทรฝนที่มันตกลงไปในมหาสมุทรเนี่ยพระศาสดาเปรียบเม็ดฝนเนี่ยนะเปรียบเม็ดฝนเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายบอกพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นอันมากแต่นิพพานเนี่ยไม่เต็มไม่ล้นเปรียบเหมือนฝนที่ตกลงในมหาสมุทรนะเม็ดฝนเป็นอันมากเนี่ยตกลงในมหาสมุทรเนี่ยมากมายมหาสมุทรไม่เต็มไม่ล้นนะพระองค์ก็เลยเปรียบอันเนี้ยเหมือนสภาพของนิพพานที่พระอรหันต์ปรินิพพานเข้าไปเรื่อยๆอยู่นะเป็นระยะตลอดอย่างเงี้ยแล้วถ้ากับเม็ดฝนเนี่ยก็เปรียบเหมือนพระอรหันต์ซึ่งจำนวนมากนะถ้าเม็ดฝนไม่ละลายเป็นแต่ละเม็ดนะนั่นก็คืออยู่ในความเป็นหนึ่งเหมือนเนื้อน้ำในมหาสมุทรซึ่งเป็นเนื้อเดียวกันหมดลงไป1เม็ดฝนถ้าเม็ดฝนนี้ไม่ละลายก็คือหนึ่งของใครของมันภายใต้ความเป็นหนึ่งของใครของมันเป็นเนื้อเดียวกันด้วย
เนี่ยเพราะสภาพธรรมนี้เป็นสภาพที่เป็นเนื้อเดียวเป็นหนึ่งเดียวไม่มีสองไม่มีความต่างไม่มีความต่างเหมือนฝั่งนี้เป็นขันธ์ห้ามีเนื้อมีความหยาบละเอียดต่างกันนะสิ่งนี้ตั้งอาศัยในสิ่งนี้แต่อสังคตะเนื้อเดียวแต่ภายใต้เนื้อเดียวกลับมีของใครของมันก็เลยเหมือนเม็ดฝนที่อยู่ในมหาสมุทรและเม็ดฝนแต่ละเม็ดเค็มเหมือนกันไหมเค็มพระศาสดาจึงบอกว่าตัวท่านเองกับพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยก็ถึงวิมุตติแล้วเนี่ยได้รับรสเดียวกันคือวิมุตติรสวิมุตติรสรสชาติของวิมุตตินะเหมือนกันเหมือนทะเลมีรสเดียวคือรสเค็มดังนั้นเม็ดฝนทุกเม็ดเค็มหมดนะทุกเม็ดที่เปรียบเหมือนพระอรหันต์ทั้งหลายก็ได้รับวิมุตติรสเหมือนกันเสมอกันเท่ากันนี่ก็คือต้องกลับมาดูอุปมาของพระศาสดาถ้าเราอยากจะนึกถึงนิพพานแล้วตรงเนี้ยมันคือมหาสมุทรเราก็ให้นึกไปถึงความว่างนะความว่างที่ละเอียดที่สุดที่ไม่มีแม้แต่จิตมโนวิญญาณไม่มีขันธ์ห้าเลยไม่มีจิตมโนวิญญาณอยู่ในนั้นเป็นความว่างที่เรียกว่าเป็นปรมาณูปรมานุตตระสุญญตาสุญญตาที่เป็นอนูละเอียดอย่างยิ่งละเอียดอ่อนที่สุดนะเพราะไม่มีอะไรเลยไม่มีขันธ์ห้าอยู่ในนั้นคำว่าไม่มีอะไรเลยนั่นคืออะไรคือขันธ์ห้าเพราะพระเจ้าบอกที่ใดไม่มีวิญญาณที่ใดไม่มีนามรูปนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์นั่นคือความว่างที่ละเอียดที่สุดแล้วนะไม่มีอะไรละเอียดกว่านี้เหมือนเราเห็นอากาศว่างเนี่ยแต่ก็ว่างไม่จริงเพราะอากาศยังมีโมเลกุลมีอะไรต่ออะไรอยู่ในนี้ใช่ไหมกลั่นตัวเป็นก้อนเมฆได้ในก้อนเมฆแถมยังมีฟ้าแลบฟ้าผ่ามีไฟฟ้ามีอะไรต่ออะไรอยู่ในนี้ที่เราเห็นว่างๆไม่ว่างจริงพระศาสดาก็ให้ดูความว่างลงไปเรื่อยๆนะจากอากาศอย่างนี้เป็นอากาศธาตุที่ไม่มีอากาศอวกาศเนี่ยอากาศธาตุจากอากาศธาตุมีวิญญาณธาตุมีธาตุที่เป็นความว่างอากินจัญญายตนะเป็นธาตุที่เป็นความว่างอะไรก็ไม่มีแต่ยังมีอะไรเข้าไปรู้ได้มีวิญญาณเข้าไปรู้ได้ว่างไม่จริงอีกแล้วขึ้นไปเป็นเนวสัญญานาสัญญาจนะละเอียดเข้าไปอีกนะก็ยังว่างไม่จริงเพราะว่ายังมีวิญญาณเข้าไปรับรู้ได้อีกนี้พอมาดูเหลือแต่วิญญาณเองจริงๆนะซึ่งวิญญาณก็มี4ระดับอย่างที่บอกนะเกิดตั้งขึ้นสำเร็จแล้วก็ปาตูภาโวนะซึ่งในวิญญาณแต่ละระดับเนี่ย3ระดับแรกยังมีความเป็นภพนะยังได้ผืนนานะยังได้ตัวธาตุนะรับรู้ได้นะยังเป็นภพเพราะการใช้คำว่าทิติพระองค์ก็บอกว่าภพมีแล้วนะสำเร็จอย่างยิ่งก็ได้ภพไปแล้วนะเพราะนั้นพวกนี้มีหมดก็จะเหลืออะไรอันเดียวเหลือตอนวิญญาณเกิดอันเนี้ยที่มีวิญญาณแต่ไม่มีภพนะก็เลยเป็นวิญญาณระดับที่1นะพอพระเจ้าตรัส4ระดับนะวิญญาณอุปาโทวิญญาณนัสสะอุปาโทนะวิญญาณนัสสะทิติอภินิพพติแล้วก็ปาตูภาโววิญญาณยังมีปกติมีวิญญาณเนี่ยมันต้องมีภพแน่นอนแต่พอเราไปเจอสัญญาเวทิตานิโรธใช่ไหมเราก็จะเห็นว่าสัญญาเวทิตานิโรธมีการรับรู้
แต่ณจุดนั้นไม่ใช่สัตตาวาสนะไม่มีอาวาสจริงๆรับรู้ตรงไหนต้องไปเกิดตรงนั้นนะโดยหลักทั่วไปถูกต้องไหมในความเป็นภพเนี่ยรู้ตรงไหนคือตั้งอาศัยตรงนั้นและตรงนั้นต้องเป็นที่เกิดแต่ผู้ที่อยู่ในสัญญาเวทยิตตนิโรธนะกลับกลายเป็นว่าตรงนั้นที่รู้ตรงนั้นกลับไม่ได้เป็นที่เกิดเห็นนะจะเอาหลักธรรมอะไรมาบอกมาอธิบายว่าตรงนั้นเป็นอย่างไรนะทำไมข้อธรรมขัดแย้งกันไหมไม่ขัดเพราะพระเจ้ามีการขยายวิญญาณออกมาถึง4ระดับนะระดับที่1เกิดอุปาโทระดับที่2ตั้งขึ้นคือทิฏฐิระดับที่3คืออภินิพพติสำเร็จนะระดับที่4คือปาตูภาโวนะได้พบภาโวภาโวภวะภวาพบนะเพราะฉะนั้นเวลาพระเจ้าตรัสเรื่องของสัตตวาสอาวาสของสัตว์เลยสุดแค่อะไรเนวสัญญานาสัญญาจตนะนะเป็นสัตวาสที่9สัญญาเวทิตนิโรธไม่ใช่อาวาสเพราะไม่มีผืนนานะแต่มีการรับรู้เป็นเพียงแค่การรับรู้ในระดับที่1คือวิญญาณอุปาโทนะเพราะนั้นเท่ากับว่าเวลาคนทำสมาธิเขาถอยมาจากกามภพหนีกามภพได้ขึ้นเป็นพรหมรูปภพหรืออรูป2อย่างหนีจากรูปภพได้ขึ้นเป็นพรหมชั้นอรูปไม่มีรูปหนีจากรูปได้นะหนีจากอรูปได้นะขึ้นมาในส่วนของลำแสงในส่วนของรัศมีกับลำแสงก็คือมาแตะถอยมาแตะวิญญาณละคือแผ่นรัศมีที่แปะไปบนผืนนานะพอมาอยู่ตรงแผ่นนี้ขยายไป4ระดับมีความหนาแผ่นนี้มีความหนาหนีจากความหนาระดับที่4 3 2อยู่ระดับที่1นะพออยู่ระดับที่1ก็คือระดับของการอุปาโทนะระดับนี้ก็ยังเป็นก้อนวิญญาณแต่ตรงนี้ไม่มีภพนะภพจะมาเกิดในระดับที่2คือทิฏฐินะระดับที่3ก็มีระดับที่4นี่สำเร็จเลยสำเร็จความเป็นภพชัดเจนนะเพราะนั้นสัญญาเวทิตอยู่ตรงนี้วิญญาณระดับแรกระดับที่1พระเจ้าจึงถามนะครั้งนั้นที่มีการถามกันนะกับพระสารีบุตรกับอุทายีว่าพวกนี้จะไปเกิดตรงที่ไหนนะและนั้นก็คือสรุปว่ามาเกิดที่เทวดาชั้นรูปภพนะเพราะสิ่งที่พระสารีบุตรบอกก็คือก้าวล่วงเทวดาที่มีอาหารเป็นกัปปลีกาลาหารเป็นภักษานะก้าวล่วงตรงนี้และอาหารคำข้าวก้าวล่วงเทวดาที่มีอาหารคำข้าวคืออาหารอันเป็นทิพย์เนี่ยก้าวล่วงขึ้นมาได้พวกนั้นก็คือเทวดาชั้นกามภพ6ชั้นตั้งแต่ดาวดึงส์ถึงปรนิมิตวสวัตติก้าวล่วงพวกนี้ละก็คือขึ้นมาสู่พรหมชั้นรูปภพนะส่วนอุทายีบอกว่าเป็นไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอรูปพระเจ้าบอกโมฆะบุรุษผิดไม่ใช่ดังนั้นพวกที่ตรงนี้มาเกิดอรูปไม่ใช่นะซึ่งมันควรจะตกมา1ระดับอย่างอุทายีเดาเนี่ยนะมันควรจะเป็นอย่างนั้นว่าหล่นจากนี่มันควรจะมาเกิดตรงนี้นะพูดถึงอุทายีก็เดามีศิลปะในการเดาเหมือนกันนะว่ามันน่าจะหล่นมา1ระดับแต่มันก็ไม่ใช่ส่วนพระสารีบุตรเนี่ยก็ตอบกว้างไปนิดนึงก็คือพ้นจากเทวดาที่ก้าวล่วงอาหารคำข้าวแล้วซึ่งมันก็คือถ้าพูดอย่างเงี้ยมันได้ทั้งรูปแล้วก็อารูป
ซึ่งมันมีส่วนถูกคือรูปภพแต่มีส่วนผิดคืออรูปนะพระเจ้าจึงยังไม่รับรองไม่คัดค้านก็ไม่ได้เพราะมีส่วนถูกรับรองก็ไม่ได้เพราะมีส่วนผิดนั้นพระเจ้านิ่งๆถูกต้องหรือยังถูกเป๊ะนะเมื่อภาษาลิบุตรพูดพระเจ้าก็เลยนิ่งภาษาลิบุตรบอกเราตอบขนาดนี้พระเจ้านิ่งเราก็หยุดนะท่านก็หยุดท่านก็ถอยนะพอถอยปุ๊บพระเจ้าก็ถามอุทายีอุทายีแล้วเธอว่าไงล่ะอุทายีบอกไปเกิดในเทวดาชั้นอรูปภพนะพระเจ้าบอกโมฆะบุรุษอันนี้ผิดถ่ายเดียวเลยใช่ไหมไม่มีอันอื่นแต่ในส่วนของภาษาลิบุตรมีถูกว่าไม่ได้แต่ยังมีผิดติ่งหน่อยนึงไม่รับรองดีกว่าใช่ไหมท่านก็นิ่งนั้นพอตอบอย่างนี้ปุ๊บก็จบเลยได้ท่านก็ไม่ต่อละนะเท่ากับว่าแก๊ปไหนที่ไม่ถูกปฏิเสธไม่ถูกผู้เจ้าปฏิเสธก็คือแก๊ปนี้แก๊ปรูปประพบถูกต้องไหมแก๊ปนี้ผู้เจ้าปฏิเสธแน่นอนรูปนี้ปฏิเสธแน่นอนส่วนของภาษาลิบุตรเนี่ยยังไม่ได้รับรองแต่ก็ไม่ค้านนะไม่ค้านแสดงต้องมีส่วนถูกนะแล้วภาษาลิบุตรปฏิเสธตัวล่างนะเท่ากับว่าส่วนของภาษาลิบุตรและส่วนของพระพุทธเจ้าที่เชื่อมกันก็คือแก๊ปนี้ถูกต้องไหมแก๊ปรูปประพบเนี่ยพิจารณาวิเคราะห์ได้ดีตรงนี้แยบคายสนุกนะตัวเนี้ยมันได้ความละเอียดเราได้คำที่ว่าโอ้โหทุกคำเนี่ยนะมันคมคายและแสดงแบบภูมิปัญญาท่านแล้วแสดงท่านรู้จริงท่านไม่มีการแบบว่ายึกยักหรือว่าหลงผิดคาดเคลื่อนอะไรเป๊ะมากเป๊ะพูดทีเดียวปั๊บแล้วก็เรามาไล่ตามเราไล่ตามดูไล่ตามไข้ควรตามแกลบนี้ว่างที่ตรงกันเหมือนกัน1ช่องนะดังนั้นพวกสัญญาเวทิตนิโรธถ้าไม่เคยสดับ จะมาเกิดที่นี่เพราะยังเป็นปุถุชนแต่ถ้าเคยสดับคติเดียวของเขาคืออรหันต์เพราะก็อีกนิดเดียวเนี่ยนะเขาเหลือวิญญาณเนี่ยนะติดที่วิญญาณอีกนิดเดียวเนี่ยถ้าหลุดตรงนี้ได้ก็อรหันต์เลยนะคติของเขาคืออรหันต์ถ้าเคยสดับอริยสัจสี่นะเป็นสุตวาพวกเป็นสุตวาอริยสาวโกรอดดังนั้นแค่ความเป็นสุตวาเนี่ยการมีสุตตะเนี่ยได้ฟังเนี่ยสุตวาอริยสาวโกอริยสาวกผู้ได้สดับเนี่ยมันมีคุณค่ามหาศาลถ้าบวกกับ1อะไรทำสมาธิปริปูรกาลีแน่นนะบริบูรณ์น้อมใจชอบใจพอใจอยู่จนคุ้นเคยไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละสำคัญอยู่ตรงนี้ตอนตายก็ไม่เสื่อมดำรงอยู่ได้ดำรงจิตอยู่ได้ปุ๊บเนี่ยนะบวกกับได้สดับ2อันเนี่ย2คุณสมบัติเนี่ยว่าสมาธิปริปูรกาลีแล้วคุณได้สดับเนี่ยเกิดอีก1ครั้งในสมาธิที่ตนเองชำนาญแล้วหลังจากยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วก็จะปรินิพพานเกิดอีกครั้งเดียวแล้วปรินิพพานเห็นนะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมีอะไรจะว่าไม่มีอะไรไม่ได้คือต้องทำสมาธิปริปูรกาลีบริบูรณ์แต่นั้นเห็นไหมความสำคัญของสมาธิถ้าเราทำได้บริบูรณ์ปุ๊บเนี่ยแตะสุตตะหน่อยเดียวแค่นั้นเองปรินิพพานพบหน้าเลยนะส่วนใครได้สัญญาเวทยิตบวกสุตตะมีการสดับปรินิพพานเลยนะคติมี2แค่นั้นสัญญาเวทยิตถ้าไม่ปรินิพพานแล้วคือพวกไม่ได้สดับคุณก็มาเกิดกลับมาเกิดอีกแต่เกิดในเทวดาชั้นรูปภพก็ตั้งแต่พรหมกายิกานังเทวานังอาภัสสระสุภคินหาเวหภละ4ชั้นเกิดพวกนี้แต่รูปภพมีสุทธวาส5มาสุทธวาสได้ไหมไม่ได้เพราะยังเป็นปุถุชนเพราะไม่เคยสดับเมื่อไม่เคยสดับถึงคุณทำสมาธิได้เก่งขนาดไหนก็ตามถึงสูงสุด
ของสมาธิเลยคุณก็ยังเป็นอริยบุคคลไม่ได้นะเนี่ยคุณก็ต้องเป็นปุถุชนนะได้เป็นเทวดาจริงแต่เป็นเทวดาปุถุชนพระเจ้าก็จะเรียกปุถุชนเทวดาที่ไม่เคยสดับในคำของตถาคตไม่เคยฟังพุทธวจนะคือคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์เลยนะก็จะเรียกว่าเป็นอะไรเป็นอสุตวาปุถุชเนนะเป็นเรียกเทวดาชั้นพรหมเนี่ยพวกพรหมพวกเนี้ยว่าเป็นปุถุชนผู้มิเคยสดับปุถุชนผู้มิเคยสดับเนี่ยผู้เจ้าจัดอีกกลุ่มหนึ่งคือเรียกว่าเป็นคนนอกวงมีคนในวงกับคนนอกวงมีพวกวงในกับวงนอกนะพวกวงนอกนี่คือไม่เคยสดับเลยไอ้พวกนี้อยู่นอกวงเนี่ยหมดสิทธิ์ปรินิพพานนะหมดสิทธิ์บรรลุธรรมเพราะในชาตินั้นตัวเองสร้างบารมีมาไม่พออยู่แล้วเพราะความที่เป็นพระพุทธเจ้าจะมาเกิดซ้อนกันไม่ได้ถ้ามีพระเจ้าแล้วมีธรรมวินัยของพระเจ้ายังดำรงอยู่ในโลกพระเจ้าองค์ใหม่เกิดไม่ได้ซ้อนกันไม่ได้พระเจ้าองค์ใหม่จะต้องไปอีกยาวไกลเลยนะนั้นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ยาวไกลขนาดไหนพวกเรามนุษย์อายุ100 ปีต้องลงไปเหลือ10 ปีก่อนนะต้องลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหลือ10 ปีจาก10 ปีฆ่ากันตายตลอดนะทั้งโลกเหลือคนเพียงเล็กน้อยกลับมาฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่นะลูกของคนอายุ10 ปีจะมีอายุ20ลูกของคนอายุ20จะมีอายุ40ลูกคนอายุ40จะมีอายุ80ทวีขึ้นไปอย่างนี้จนถึง 80,000 ปีอีกครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าพระนามเมตเตยะจะมาตรัสรู้ดังนั้นธรรมะจะหายค่อยๆหายไปจนหมดเกลี้ยงจากโลกในช่วงมนุษย์อายุ10 ปีนะความเป็นกุศลหาไม่ได้ในโลกเลยคำพูดว่ากุศลก็ยังไม่มีการทำกุศลจะมีได้อย่างไรคิดกุศลก็ยังไม่มีนะไม่มีเลยนะถึงบอกว่าอะไรเป็นกุศลทำไปทั้งคิดทั้งพูดทั้งทำนะสัมมาวาจาเนี่ยกุศลกรรมบท10เนี่ยนะ4อย่างไม่พูดโกหกนะพูดเรื่องความจริงคำพูดตรงมีสัจจะนะไม่พูดยุยงให้คนแตกกันต้องพูดสมานสามัคคีกันนะไม่พูดคำหยาบคือคำไม่ฟูใจอาจจะเป็นคำพูดไพเราะนะคำพูดนะดีแต่ไม่ฟูใจนะอันนี้เป็นคำหยาบนะคำที่ทำให้คนที่ฟังแล้วเดือดร้อนใจไม่สบายใจนะแล้วก็คำพูดเพ้อเจ้อคำพูดที่ไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์เป็นคำพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียนะอันนี้คือความสะอาดทางวาจา4อย่างเป็นกุศลอะไรเป็นกุศลนี่แหละนี่เป็นกุศลอย่างหนึ่งทางกายก็มี3ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนี่3อย่างทางกายถึงบอกทำไปเถอะให้กุศลมันมีอยู่ในโลกให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็นกุศลเพราะอกุศลเนี่ยมันมีมากเท่าดินมหาปฐพีไม่ต้องไปสร้างแข่งกับเขาคนสร้างอกุศลเยอะแล้วนะเยอะเต็มไปหมดเลยเราต้องสร้างกุศลแทรกเข้าไปอะไรเป็นกุศลคอมเมนต์เป็นกุศลนะสรรเสริญเป็นกุศลเขาใช้สื่อไปในทางอกุศลเราจะใช้สื่อไปในทางกุศลนะเห็นใครทำความดีสรรเสริญไปขยันพิมพ์ขยันเขียนเห็นความดีแชร์เข้าไปแชร์ความดีเธอดูความดีนี้บ้างเอาความดีนี้ไปดูนะอกุศลยังขยันแชร์เลยกุศลขยันแชร์บ้าง ใช่ไหมกุศลขยันแชร์เวลาแชร์นี่เป็นการชักชวนไหมชักชวนเราได้อะไรกุศลกรรมบท20ขึ้นมาแล้วจากเราทำ10ชักชวนได้อีก10เป็น20นะถ้าเราคอมเมนต์สรรเสริญได้30ถ้าเรายินดีด้วยได้40นี่คือกุศลกรรมบท40ที่เราสร้างเองได้ไม่ต้องรอใครใช่ไหมแล้วมีอุปกรณ์ให้เราทำด้วยเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ให้เราทำกุศลกรรมบทครบ40
อย่างง่ายและก็รวดเร็วใช่ไหมเนี่ยนั้นเวลาที่พระเจ้าบอกว่าคนที่เขาจะมีปัญญาเนี่ยเขาเข้าไปหาสมณะแล้วก็จะถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศลนะนี่เลยเนี่ยกุศลกรรมบท10อกุศลกรรมบท10นะไม่สะอาดทางกาย3นะไม่สะอาดทางวาจา4ไม่สะอาดทางใจอีก3นะนี่เป็นอกุศลสะอาดทางใจสะอาดทางกาย3สะอาดทางวาจา4สะอาดทางใจอีก3นี่เป็นฝั่งกุศลฝั่งกุศลยังมีอีกอันหนึ่งที่เป็นกุศลาสีเป็นกองกุศลที่แท้จริงก็คืออะไรตอบสติปัฏฐาน4ถูกต้องนะสติปัฏฐาน4เป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงนะส่วนอกุศลที่แท้จริงคืออะไรนิวรณ์5นะนิวรณ์5เป็นอกุศลาสีที่แท้จริงกามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉาหรืออกุศลอีกอย่างหนึ่งที่พระเจ้าตรัส3อย่างคือกามพยาบาทเบียดเบียนนะ3อย่างมีแบบ5อย่างมีแบบ3อย่างนะสิ่งเหล่านี้เหมือนอะไรเหมือนไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าเราถ้ามันมีขึ้นมาในใจปุ๊บเป็นยังไงเราต้องเป็นนายทวารประตูผู้ฉลาดนะเห็นอันนี้มาละโอ้ยโจรเข้ามาเนี่ยไม่ได้นะนี่นิวรณ์5เดินเข้ามาเป็นกลุ่มเลยนิวรณ์5มาที5ตัวเลยปึ๊บนี่เขี่ยไว้เลยปึ้มนะไม่อนุญาตให้เข้าเมืองอนุญาตให้เฉพาะคนไม่มีนิวรณ์5เข้ามาได้นะเข้ามาอยู่ในใจของเรานะคนนี้มาปุ๊บโอ้อันนี้ติดมา3การพยาบาทเบียดเบียนเอาออกไปนะหรือไฟกำลังลุกไหม้โพรงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะหรือไหม้หนังศีรษะรีบดับไหมรีบดับคงปล่อยไว้ไม่ได้นะดับอย่างเร็วด้วยใช่ไหมแล้วห้ามถอยหลังด้วยใช่ไหมท้อถอยไม่ได้ใช่ไหมพระเจ้าจึงบอกเธอต้องใช้ฉันทะความพอใจวายามะความเพียรอุตสาหะความพยายามอุโสลหีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้าเพื่อจะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วนนะซึ่งบางทีเนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วแม่เรากลับไม่อยากดับปรุงต่อซะหน่อยอันนี้แสดงว่านิสัยไม่ดี อนุสัยเยอะใช่ไหมมีกำลังมากไม่ยอมวางใช่ไหมพอไม่ยอมวางปุ๊บทำยังไงอนุสัยนั้นก็เติบโตอ้วนมันอ้วนขึ้นนะเจริญงอกงามไพบูรณ์ก็แบบไปพวกยักษ์ใช่ไหมพวกยักษ์นี่ฟังคำดีๆไม่ได้นะฟังคำดีๆแล้วร่างกายน่าเกลียดแต่ถ้าฟังคำเขาด่าเนี่ยนะกลายเป็นยักษ์หล่อขึ้นนะสวยงามขึ้นงดงามขึ้นเรื่อยๆเทวดาก็บอกเฮ้ยไอ้ยักษ์นี้ต้องมีคำด่าเป็นอาหารแน่เลย พวกเราต้องหยุดด่ามันนะเทวดาดาวดึงส์ก็หยุดว่ายักษ์ไม่เอานะกลับไปฟ้องท้าวสักกะท้าวสักกะมาถึงทำยังไงคุกเข่าประนมมือนะโอ้โหนอบน้อมยักษ์มาเลยนะโอ้โหเทวดาลูกน้องเครียดไหมเครียดเฮ้ยท้าวสักกะทำไมไปทำอย่างนั้นนะท้าวสักกะไม่นี่แหละนะทำแบบนี้แหละนะแล้วก็บอกแค่ว่านี่อาสนะของท้าวสักกะพูดย้ำไปแค่นี้นี่อาสนะของท้าวสักกะยักษ์นี่น่าเกลียดเอามันฟังแล้วมันคงเครียดนะทำไมไม่โกรธเราวะทำไมไม่ด่าเราใช่ไหมไอ้พวกนี้ไม่ชอบความดีเห็นใครทำดีไม่ก็ได้ใช่ไหมมันก็ที่สุดพระเจ้าบอกมันก็อันตรธานมันก็หายไปนะร่างกายมันค่อยๆน่าเกลียดลงไปเรื่อยๆพวกลูกน้องท้าวสักกะก็เลยเป็นไงได้บทเรียนใช่ไหมอย่างเงี้ยอย่าไปว่าร้ายกล่าวร้ายใครแล้วก็ดีนะพวกพราหมณ์มาด่าพระเจ้าเป็นไงพระเจ้าก็
ไม่เป็นไรดีแล้วยกอุปมาให้อีกด้วยใช่ไหมเนี่ยบ้านเธอเคยมีญาติมาไหมมีแล้วถ้าญาติเธอมาเธอเคยเอาน้ำข้าวอาหารให้เขาไหมเคยแล้วถ้าญาติเธอไม่กินน่ะอาหารนั้นเป็นของใครก็เป็นของเธอ นะพระเจ้าอุปมารวดเร็วทันใจสุดยอดมากนะด่ามาปุ๊บอุปมาไปปั๊บเลยนะ เนี่ยเราฟังของพระเจ้าเนี่ยโต้วาทะกับพวกสมณพราหมณ์เราอื่นเราได้ปัญญานะได้ปัญญาแล้วเราจะเห็นว่าพระเจ้าใจเย็นมากเนาะเพราะคนใจเย็นปัญญาก็จะเกิดนะถูกด่าอยู่เนี่ยคิดอุปมาได้นะมันต้องใจเย็นไม่งั้นเนี่ยมันจะปรุงไปในทางด่าตอบใช่ไหมไม่งั้นสวนตอบอะไรตอบอย่างเงี้ยใช่ไหมเท่ากับว่าพระเจ้าเนี่ยไร้ตัวตนจริงๆนะไม่ยึดเลยไม่ยึดจริงๆเนี่ยมีแต่การที่จะบอกสอนตลอดเลยนะคือถูกก็ด่าแล้วก็เมตตาคนด่าเลยนะใช่ไหมมันมาด่านี่เมตตามันนะมันเป็นผู้หลงอ่ะใช่ไหมเห็นถึงความเป็นผู้หลงนะท่านก็บอกสอนดีๆว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นยังไงนะเพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยอาตมามองเนี่ยพวกนี้ได้สดับไปแล้วนั่นเนี่ยใช่ไหมแม้จะมาด่าว่าพระพุทธเจ้านะมาโต้วาทะมาอะไรก็ตามแต่พระเจ้าเนี่ยยังพูดด้วยนะพวกนี้นี่ได้มีบุญมากเลยนะพวกที่แย่กว่าคือยังไงแย่กว่าคือพระเจ้าไม่คุยด้วยนะไอ้พวกไม่คุยด้วยเท่ากับอะไรฆ่าทิ้งถูกฆ่าทิ้งใช่ไหมเป็นม้าที่พระเจ้าฆ่าทิ้งคุยกับเกษีนะพอเรามาดูแล้วถ้ากรณีอย่างเงี้ยนี่โดนฆ่าทิ้งนั่นเนี่ยที่มาถามพระพุทธเจ้านะตายแล้วไปเกิดพระอรหันต์เนี่ยตายแล้วเกิดใช่ไหมไม่เกิดใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือถามเรื่องกรรมนะก็จะมีหลายๆอันที่พระเจ้านิ่งนะอัตตามีหรือตอบไม่ได้นะไม่ใช่ตอบไม่ได้เลยนะแต่ตอบณตรงนั้นไม่ได้เพราะว่านะ ปริพาชกมีทิฏฐิแบบหนึ่งอยู่นะตอบว่ามีก็ผิดตอบว่าไม่มีก็คล้อยไปในอีกทางหนึ่งนะเพราะนั้นผู้เจ้าก็นิ่งปุ๊บปริพาชกก็ถอยไปเพราะปริพาชกคนนี้มาถามว่าอัตตามีหรือผู้เจ้านิ่งอัตตาไม่มีหรือผู้เจ้านิ่งไปดีกว่าพอไปแล้วพระนนท์ฉลาดนะพระนนท์ค่อยถามไม่ถามต่อหน้ารู้ว่าผู้เจ้านิ่งปริพาชกไปเสร็จก็เลยถามว่าตกลงมีหรือไม่มีพระเจ้าค่ะ พระนนท์ก็สงสัยนะพระเจ้าบอกตอบว่ามีก็ไม่ได้มันจะไปเข้ากับทิฏฐิของปริพาชกพวกนี้ก็ไปรับรองคำพูดเขาอีกตอบว่าไม่มีปริพาชกนี้ก็จะถึงความงงงวยเข้าไปอีกว่าตอนนี้เรามีอยู่แล้วเราไม่มีได้ยังไงเนี่ยนะมันจะต้องนิ่งนะเนี่ยนั้นก็เลยมาดูว่าพวกที่พระเจ้าเนี่ยถึงแม้จะมาว่าท่านแล้วท่านยังคุยด้วยเนี่ยนะพวกเนี้ยณวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องนึกนะถ้าบุญบารมีเขาได้ขึ้นมาอินทรีย์เขาขึ้นมาถึงเนี่ยคราวนั้นเคยโต้วาทะกับสมณะรูปนี้เขาพูดอย่างนี้บอกอย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหตุปัจจัยให้เขาเนี่ยนะก้าวข้ามพ้นความเป็นปุถุชนภูมิได้เหมือนกันเพราะเขาเป็นพวกได้สดับไปละนะเพราะถ้าได้สดับเนี่ยบวกกับอะไรทำสมาธิได้ใช่ไหมเขาเกิดอีกครั้งเดียวแล้วก็ตอนกายแตกทำลายเขาก็ปรินิพพานเมื่ออายุไขเขาหมดนะเราก็จะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยคือเก่งมากนะทุกครั้งที่จะนิ่งจะพูดจะตอบจะอุปมาพิจารณาอย่างท่องแท้นะถี่ถ้วนทุกอย่างหมดเลยนั่นคือท่านก็รอบคอบมากและท่านจะต้องไม่บัญญัติให้เกินให้ขาดให้ผิดบกพร่องเลยนะเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆนี่คือความสามารถของพระศาสดานะอย่างนี้เราก็ว่าใครเป็นมารไม่ได้แล้วสิเนี่ยเพราะเราเองก็เป็น ใช่
ช่ไหมไอ้นี่มาร เป็นมารนะมาขวางนะมารขวางมารใช่ไหม เพราะว่ารูปเป็นมารเราก็มีรูปนี่นอกจากเราไม่ยึดติดรูปนั่นแหละเราไม่ใช่มารใช่ไหมนั้นถ้าเราบอกเราปล่อยวางแล้วหรือเรามีทิฏฐิเพื่อการปล่อยวางโอเคนะบอกคนอื่นเป็นมารได้ นะช่วงนี้ประเทศชาติสังคมในโลกก็คงจะมีความสับสนวุ่นวายกันไปตามเหตุตามปัจจัยนะเราก็หมั่นสร้างกุศลกันนะอย่างที่บอกสร้างจากตัวเราก่อนนะนั่งสมาธิเจริญภาวนาให้มากมันก็จะได้ทำให้สังคมมันดีขึ้นนะแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับเรารอบข้างเราก็จะได้ดีขึ้นนะเขาก็จะได้รับความสุขสงบร่มเย็นจากการฝึกฝนของเราการที่เราเป็นธรรมวิหารีผู้อยู่ด้วยธรรมเราทำอะไรพูดอะไรก็คิดใกล้ควรให้ดีนะไม่ให้เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนต้องเป็นไปเพื่อความสามัคคีประเทศที่สามัคคีกันมากๆเนี่ยก็จะไม่มีประเทศใดไปทำอันตรายได้นะประเทศนั้นแม้จะเป็นประเทศเล็กเป็นเมืองเล็กแต่ก็จะไม่แตกเหมือนวัดชีนะเมืองวัดชีมีคนก็จะไปตีเมืองวัดชีไงวัดชีเป็นเมืองเล็กนะแต่เขาก็ไม่มั่นใจเขาส่งคนมาถามพระพุทธเจ้าว่าเขาจะไปตีเมืองวัดชีเนี่ยจะแตกไหมพระเจ้าก็ไม่ตอบนะพระเจ้าหันไปถามพระอานนท์อานนท์พระเจ้าได้จังหวะบัญญัติธรรมเลยนะบัญญัติอภิหานิยธรรมบอกอานนท์พวกเจ้าวัดชีเนี่ยยังมีวัดชีธรรม7ประการอยู่ไหมยังตั้งมั่นอยู่ในวัดชีธรรม7ประการไหม พระอานนท์บอกตั้งมั่นพระเจ้าก็เลยบอกตราบใดที่ยังตั้งมั่นอยู่ในวัดชีธรรม7ประการเนี่ยไม่มีประเทศใดไม่มีใครตีเมืองวัดชีแตกนะพระเจ้าก็บอกแค่นั้นแต่นี้พราหมณ์ที่มาถามเนี่ยก็เลยได้อุบายถ้าอย่างนี้มันมีความสามัคคีกันเนี่ยก็ต้องทำให้มันแตกสามัคคีสิใช่ไหมก็ได้อุบายไปนะทำให้แตกสามัคคีก็ไปยุแยงตะแคงรั่วไปพอเมืองวัดชีแตกสามัคคีก็สามารถที่จะลุกได้จนชนะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสังคมใดเนี่ยมีแต่ความสามัคคีเนี่ยสังคมนั้นเนี่ยไม่มีใครทำลายได้นะจะเป็นสังคมที่มั่นคงตั้งมั่นมากนะขอให้สามัคคีอย่างเดียวแล้วก็ในความขัดแย้งในธรรมวินัย พระพุทธเจ้าจะใช้อย่างนี้อย่างอธิกรณ์แปลว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในธรรมวินัยเนี่ยจะมีวิธีระงับ7วิธีนะวิธีแรกเลยคือสัมมุขาวินัยต้องมาประชุมพร้อมหน้ากันทุกฝ่ายนะหลักฐานเหตุผลอะไรประชุมคุยกันนะแล้วถึงจะใช้ข้อที่2 3 4 5 6 7ต่อไปนะสติวินัยนะยกให้ว่าผู้นี้เป็นพระอรหันต์นะปฏิญญาตากรณะนะเขาปฏิญญาสารภาพตามความเป็นจริงนะก็กิริยาที่ลงโทษกับผู้ผิดเขารับความผิดแล้วก็ลงโทษไปตัดสินด้วยเสียงข้างมากนะตัดสินด้วยเสียงข้างมากก็มีแต่ทั้งหมดนี้ต้องสัมมุขาวินัยก่อนนะต้องคุยกันก่อนแล้วก็ใช้ข้อที่2ประกบคู่กันในหนังสืออริยวินัยเนี่ยทำไว้ให้ละเป็นผังเลยแล้วก็ง่ายนะวิธีระงับเรื่องอะไรต่างๆใช้อะไรคู่กับอะไรและสุดท้ายข้อที่7คืออะไรตินวัฏฐารโกติระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้านะก็คือเก็บไว้ก่อนยังไม่ต้องรีบตัดสินก็ได้เรื่องนี้
นะเก็บไว้แล้วก็เดินหน้าต่อทำเรื่องอื่นต่อนะเรื่องที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็เก็บไว้ก่อนยังไม่จำเป็นจะต้องแก้ตรงนี้นะหรือเรียกว่าการประนีประนอมนะภาษาพุทธเจ้าเรียกว่าตินวัฏฐารโกติระเบียบดังกลบไว้ด้วยหญ้าเอาหญ้ากลบไว้ก่อนนะยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเรื่องปัญหาตรงนี้หรือจะเหมือนกับการภาวนาเหมือนกันถ้าภาวนาแล้วสงฆ์จะแตกแยกให้เลื่อนภาวนาไปถ้ายังไม่ได้ให้เลื่อนไปเลื่อนออกไปจนเลื่อนไม่ได้แล้วก็ให้เฉยๆไว้ก่อนยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันนะแล้วยังความสามัคคีไว้แล้วก็เดินหน้าต่อนะปัญหาเกิดขึ้นให้เช็คปัญหานั้นว่าปัญหานั้นเป็นที่พยัญชนะหรือเป็นที่อรรถะเป็นที่บทพยัญชนะหรือเป็นที่ความหมายของพยัญชนะนะถ้าหรือเป็นทั้งสองอย่างหรือเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าจะเป็นทั้งสองอย่างหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามทั้งหมดเนี่ยพระเจ้าก็จะบอกว่าให้ยังความสามัคคีไว้นะแล้วเดินหน้าต่อแต่ถ้าเป็นเรื่องของอรรถะความหมายของคำเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญก็ต้องให้แก้ไขนะแต่ถ้าเป็นเรื่องพยัญชนะพระเจ้าบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเล็กน้อยไม่เป็นไรยังเข้าใจตรงกันใช่ไหมความหมายยังเข้าใจตรงกันในคำพูดอย่างเงี้ยเข้าใจตรงกันไม่เป็นไรดำรงไว้ว่าเราเข้าใจตรงกันนะส่วนที่ตรงกันยังมีส่วนที่ไม่ตรงกันคือพยัญชนะเดี๋ยวเข้ามาแก้ทีหลังเพราะเรื่องพยัญชนะเป็นเรื่องเล็กน้อยเหมือนบอกไปเอาจอกมาสิอีกคนบอกไปเอาขันมาไอ้สองคนนี้นั่งเถียงกันนะอีกคนบอกไปเอาถังมาแต่ทั้งหมดก็คือภาชนะไว้ใส่น้ำได้ใช่ไหมอย่างเงี้ยถ้าความหมายของทั้ง3คนนี้ตรงกันก็โอเคดำรงความหมายของทั้ง3คนนี้ไว้นี้3อย่างนี้ตรงกันแต่คุณพูดไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาแก้ไขตรงนี้ก่อนพยัญชนะอันนี้เรื่องเล็กนะแล้วก็ยังความสามัคคีไว้แล้วก็เดินหน้าต่อเห็นไหมนี่คือวิธีแก้ของพระพุทธเจ้านะอธิกรณ์มีเรื่องราวเนี่ยมันอยู่เป็นสังคมเนี่ยมันมีแน่นอนดังนั้นการอยู่ที่จะเป็นสังคมแล้วต้องมีระเบียบวินัยเนี่ยผู้เจ้านับจากอะไรนับจากประมาณ4รูปพอเริ่ม4คนปุ๊บเนี่ยผู้เจ้าให้สวดศีลเลยนะเอาศีลปาติโมกข์มาสวดนะแต่ถ้าอยู่1 2 3ไม่ต้องสวดนะอยู่สบายๆไปภาวนาไป1รูปห้ามสวดปาติโมกข์2รูปห้ามสวด3รูปห้ามสวดนะ4รูปสวดได้นะมีสวดมีคนสวดมีคนฟังนะเริ่มเป็นคณะเริ่มต้องใช้ระเบียบนะเราอยู่มากคนอย่างเงี้ยต้องใช้กฎหมายละใช่ไหมเนี่ยกฎเกณฑ์ระเบียบมีจะอยู่แบบไม่มีไร้กฎเกณฑ์ไร้ระเบียบไม่ได้นะใช้หลักการของพระศาสดาก็จะง่ายนะอิงหลักเกณฑ์แม้แต่หลักเกณฑ์ในการกำหนดความผิดน้ำหนักของความผิดแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยควรจะหนักขนาดไหนบางทีเราคิดลำบากพระพุทธเจ้าก็มีลักษณะของการเทียบเคียงไปให้การกำหนดโทษอย่างเราไปดูการกำหนดโทษของในวินัยพวกเนี้ยอันนี้เป็นการวางน้ำหนักของความผิดซึ่งเราสามารถเอากฎหมายทางโลกเนี่ยไปเทียบเคียงได้นะนั้นเพราะฉะนั้นเราจะมีหลักในการเทียบเคียงหลักในการเทียบเคียงจะไม่เกิดมาจากการปรุงแต่งของเราคิดว่าน่าจะอย่างนี้น่าจะอย่างนั้นอย่างนี้เราจะเทียบเคียงเพราะพระเจ้าตรัสอย่างนี้เพราะพระเจ้าว่าอย่างนี้เพราะพระเจ้าว่าอย่างนี้หลักกฎหมายอันนี้จึงอิงมาจากธรรมะข้อนี้ของผู้เป็นสัพพัญญูของผู้เป็นอรหันต์ผู้ที่เป็นกลางที่สุดแล้วอย่างเงี้ยและไม่ได้รู้ว่าท่านก็ไม่ได้ออกตรากฎหมายตราวินัยมาเพื่อเฉพาะเจาะจงแก่ใครคนใดเป็นกลางเพื่อความเจริญและความสามัคคีอยู่แล้วดังนั้นหลักธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเราหยิบมาใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมัน
เกิดประโยชน์มหาศาลนะหยิบมาใช้ได้เนี่ยจะดีมากเลยก็คงฝากธรรมะให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้นะก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผู้สูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการนั้นใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อร่วมกันเผยแผ่พุทธวจนะ อนุโมทนาสาธุ